ฝากไว้นิดนึงเกษตรมันไม่ใช่โลกสวยมันไม่ใช่โรแมนติกนะที่เราเห็นเขาสวยเขาโรแมนติกเพราะเขากว่าจะก้าวข้ามมาโชว์ให้สวยและโรแมนติกได้อะมันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความลำบากความผ่านเหงื่อไหลใครย้อยมันหนักเหลือเกินเมื่อไหร่ที่ก้าวข้ามความยากลำบากตรงนั้นได้หนักได้ความสวยงามมันก็จะเกิดแต่ไม่ใช่เกิดตั้งแต่แรกถ้าจะพิสูจน์ว่าความเพียรความเหนื่อยจะก้าวข้ามได้อย่างไรหลักการของเราง่ายๆอาจใช้เวลานานถึง3 ปีคนใจร้อนอยากให้สำเร็จภายในปีเดียว